ธอเกิดมาพร้อมดวงกินผัวที่ต้องสูญเสียสามีถึง3ครั้งถึงจะสามารถมีคู่ชีวิตที่ได้จึงออกตามหาซื้อสามีที่มีชะตาอาภัพมาแต่งงานด้วยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดหากทำให้เขาเหล่านั้นต้องพบกับอันเป็นไปจนได้มาเจอกับเขาคุณนางโฉดนักโทษประหารชีวิตทั้งสองจึงทำข้อตกลงแต่งงานกันโดยต่างคนต่างได้ผลประโยชน์แต่ทว่าเบื้องหลังของเรื่องนี้กลับมีจุดประสงค์บางอย่างแอบแฝงซ่อนเร้นเอาไว้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิโลมี่ฟิล์มช่องแห่งความสนุกกับซีรีส์ฟินหลังจากห่างหายกันไปนานวันนี้แอดกลับมาพร้อมกับซีรีส์สนุกฟินมาฝากกันอีกแล้วค่ะก่อนจะไปรับชมกันขอกำลังใจให้แอดคนละ1 ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆกันต่อไปด้วยค่ะซินเหวยเธอคือเซียนหญิงตะบะตำต้อยเกิดมาพร้อมกับดวงกินผัวมีชะตาที่ต้องแต่งงานถึง3ครั้งถึงจะเปลี่ยนชะตาร้ายให้กลายเป็นดีได้เธอจึงตามหาชายที่มีดวงชะตาอาภัพเพื่อมาแต่งงานแก้เคล็ดด้วยซึ่งชายคนนั้นก็คือลู่หวยอดีตนายอำเภอผู้โด่งดังที่ตอนนี้กลายเป็นนักโทษประหารเพราะมีคดีร้ายแรงติดตัวซึ่งเขาเองนั้นก็ต้องการแต่งภรรยาเพื่อจุดประสงค์บางอย่างเช่นกันพอดีโดยอ้างว่าเขาไร้ซึ่งครอบครัวไม่มีญาติมิตรสหายเลยอยากแต่งงานเพื่อจะได้มีคนจุดธูปเผากระดาษเงินเส้นไหว้ให้ก็เท่านั้นซึ่งแท้จริงแล้วลู่หวยนั้นคือลู่เชียนเฉียวสายเลือดคนสุดท้ายของเผ่าพูดสงครามเป็นปีศาจก็ไม่ใช่เทพเสียนก็ไม่เชิงดุจวิญญาณไร้หัวใจที่ถูกใช้เป็นอาวุธสังหารเท่านั้นและเพราะสงครามเมื่อ1,000 ปีก่อนทำให้เผ่าพันธุ์ของเขาถูกลงโทษด้วยทันเทพสูญเสียประสาทสัมผัสทั้ง5ทุกทรมานไม่มีที่สิ้นสุดหากเมื่อครบกำหนดและต้องการถอนคำสาปให้กับเผ่าพันธุ์เขาจะต้องผ่านด่านเคราะห์กลับมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์โดยมีบททดสอบ5ประการได้แก่เปลี่ยนหนังเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนกระดูกเปลี่ยนเลือดและเปลี่ยนหัวใจถึงจะสามารถถอนคำสาปได้แต่ในขั้นตอนเหล่านี้ต้องมีญาติสนิททำการผูกพันธสัญญาเลือดด้วยเพื่อให้สามารถกลับมาเกิดใหม่ได้เขาจึงปลอมตัวเป็นลู่หวยในอำเภอผู้โอบอ้อมอารีแต่กลับต้องมาถูกใส่ร้ายจนต้องพบจุดจบอันน่าเวทนาเมื่อโอกาสในการผ่านด่านเคราะห์มาถึงเขาจึงหาหญิงสาวเพื่อมาผูกพันธสัญญาเลือดเพื่อผ่านด่านเคราะห์ในครั้งนี้จึงทำให้ได้พบกับซินเหวยเซียนหญิงตะบะตำต้อยที่ต้องการหาสามีดวงอาภัพมาแต่งงานเพื่อแก้เคล็ดดวงกินผัวของตัวเองด้วยเช่นกันแต่เพราะซินเหวยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเธอจึงรู้สึกว่าลู่หวยไม่ได้ดูเลวร้ายเหมือนอย่างที่คิดเธอจึงเริ่มสืบหาเบาะแสสาเหตุที่เขาถูกลงโทษประหารจนได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วนั้นเขาคือคนดีคนหนึ่งแต่กลับถูกคนใส่ร้ายจนต้องพบกับจุดจบที่น่าเวทนาแถมวิธีประหารด้วยการแร่เนื้อเถื่อหนังนั้นยังโหดร้ายทารุณมากต้องทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสทำให้ซินเหวยรู้สึกเจ็บปวดใจที่คนดีๆต้องมาตายอย่างไม่ยุติธรรมที่สำคัญเขาทั้งยังหนุ่มแน่นและหล่อเหลาเอาการจึงอดเสียดายไม่ได้เธอจึงตัดสินใจไปช่วยเขาในวันประหารแต่ก็ไปไม่ทันจึงทั้งรู้สึกผิดและคับแค้นใจเธอจึงเลือกทวงคืนความยุติธรรมล้างแค้นให้เขาด้วยตัวเองเดินหน้าจัดการผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดทำให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นจนสำนักเซียนแต่ละสำนักต้องส่งลูกศิษย์มากฝีมือของตนออกมาตามล่าจับตัวเธอกลับไปเพราะทำผิดกฎของผู้บำเพ็ญตนที่ห้ามยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับทางโลกทำให้ซินเหวยต้องงัดวิชาออกมาใช้เพื่อต่อสู้กับเหล่าเซียนมากฝีมือทั้งหลายอย่างเต็มที่ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วจนพลังเวทของเธอก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วแต่เพราะเธอตัวคนเดียวจึงบาดเจ็บสาหัสอยู่ไม่น้อยทำให้ลู่หวยที่ผ่านด่านเคราะห์แรกสำเร็จแล้วและฟื้นจากความตายมาได้เมื่อรู้เรื่องเซียนหญิงออกอาละวาดทวงคืนความยุติธรรมให้กับสามีจึงทนนิ่งเฉยดูได้ไม่ได้เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นต้นเหตุล้วนมาจากเขาจึงแอบปกป้องเธออยู่ห่างๆและผลนี้ก็เริ่มทำให้เขามองเห็นสีของสิ่งต่างๆได้จนกระทั่งเธอพลาดท่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดเขาจึงยอมปรากฏตัวออกมาช่วยเธอเอาไว้และพาเธอไปรักษาตัวจนอาการบาดเจ็บหายดีซินเหวยเมื่อรู้ตัวว่าถูกหลอกมาโดยตลอดจึงทั้งเสียใจและแค้นใจจึงอาละวาดเอาเรื่องลู่หวยใหญ่โตที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอต้องแหกกฎล้างแค้นทวงคืนยุติธรรมให้จนสร้างความโกลาหลวุ่นวายไปทั่วลู่หวยจึงได้แต่ขอโทษเพราะนึกไม่ถึงว่าเธอจะเจ็บแค้นใจแทนเขาขนาดนี้แม้เขาจะซาบซึ้งใจในสิ่งที่เธอทำลงไปแต่ก็ไม่สามารถบอกความจริงกับเธอได้ว่าเขายอมถูกใส่ร้ายเพื่อรับการลงโทษแร่เนื้อเถื่อหนังเพราะเป็นหนึ่งในแผนการที่จะทำให้เขาผ่านด่านเคราะห์ตายแล้วเกิดใหม่เพื่อล้างคำสาปทำให้ซินเหวยได้แต่เสียใจ
และเป็นฝ่ายยอมรับผิดเองที่เธอคิดเองเองบุ่มบามใจร้อนล้างแค้นทวงคืนความยุติธรรมให้เขาจนสร้างความเดือดร้อนไปทั่วและขอตัดขาดจากเขาแยกทางกันไปอย่าได้พบเจอกันอีกตลอดชาติทำให้ลู่หวยทั้งรู้สึกผิดและละอายใจจึงขอให้สหายคนสนิทช่วยใช้วิชาลบความทรงจำช่วงเวลาที่เธอกับเขาเกี่ยวข้องกันให้เพื่อไม่ให้เธอต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดกับเรื่องนี้อีกโดยไม่รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เธอตกอยู่ในอันตรายเพราะความแค้นจากพักมารและพักเสียนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วที่ต้องการตามล่าเอาชีวิตเธอเพื่อแก้แค้นไม่พอยังเป็นจุดเริ่มต้นโชคชะตาของพวกเขาที่จะต้องเกี่ยวข้องพัวพันกันไปอีกนานแสนนานเป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องราวกำลังสนุกเข้มข้นกันเลยทีเดียวขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะหากใครดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ